ที่มาของรอยสักเมคอัพแล้วก็สีของสารีในเรื่องกังกูไบแล้วก็ซีนดีไซน์สีวิธีการเลือกจัดแสงแล้วก็แบ่งเฟรมต่างๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานศิลปะในเรื่องกังกูไบกันค่ะไม่ว่าจะในเรื่องของงานศิลปะในแง่ของวัฒนธรรมอินเดียแล้วก็ในแง่ของงานโปรดักชันด้วยก็จะเป็นเรื่องของศิลปะทั้งหมดในเรื่องนี้เลยนะคะกังกูไบเนี่ยตอนนี้เป็นหนังที่กำลังดังมากๆเนอะเราน่าจะไม่ต้องเล่าให้ฟังแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนขายมาเป็นโสเภณีเสร็จแล้วก็ต่อมาก็ได้กลายเป็นมาเฟียนะคะหนังเรื่องนี้เนี่ยแบ่งโทนอย่างชัดเจนก็คือเป็นโทนตอนที่เด็กผู้หญิงคนนี้ยังไร้เลียงสาตอนต้นซึ่งมีการถูกบังคับกักขังซึ่งสีจะมีโทนความดาร์กความทึมแต่ก็ยังคงความจัดจ้านสดใสในแบบอินเดียแล้วก็มีการดีไซน์ซ่องให้ดูมีความเหมือนลูกกรงเบาๆด้วยแสงสีแล้วก็ตอนที่กลายเป็นเจ้าแม่มาเฟียซึ่งมีการใส่เสื้อผ้าสีสว่างสดใสแล้วก็ใช้ความคอนทราสต์ของสีขาวตัดกับสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินรวมถึงเส้นนำสายตาและวิธีการจัดเฟรมตรงกลางหลายๆอย่างที่ทำให้กังกูไบรู้สึกมีอำนาจการแบ่งหนังออกเป็น3ช่วงที่มีงานศิลปะ3สไตล์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยเป็นช้อยส์ที่ชันฉลาดมากๆในการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมันพาเราเดินทางไปตลอดทั้งเรื่องซึ่งมันข้ามผ่านเวลาโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องขึ้นปีพศหรือบอกเราเลยว่าเวลามันผ่านไปแล้วเพราะว่าผู้ชมสามารถเข้าใจได้ด้วยเนื้อเรื่องรวมถึงเมคอัพแล้วก็สีโทนบรรยากาศของสิ่งที่รอบๆว่าเวลามันได้ผ่านไปหลายปีแล้วนะคะซึ่งเนี่ยเป็นความฉลาดของซีนดีไซน์คาแรคเตอร์ดีไซน์แล้วก็ทุกๆคนที่เกี่ยวกับงานฝ่ายอาร์ตในตรงนี้เลยอินเดียเนี่ยเนื่องจากเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีความกว้างใหญ่แล้วก็มีชนเผ่าหลากหลายมีภาษาที่พูดข้างในก็หลากหลายสำเนียงหลากหลายภาษาแล้วก็มีหลายศาสนาอยู่ในนั้นด้วยนะคะดังนั้นแบบเราไม่ใช่คนที่มีความถนัดด้านประวัติศาสตร์อินเดียขนาดนั้นก็ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยรวมถึงเรื่องของการออกเสียงต่างๆที่ข้อมูลที่เราเสิร์ชมาเป็นภาษาอังกฤษบางทีเราอาจจะออกเสียงทับศัพท์เป็นภาษาไทยไม่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะงานเซตซีนดีไซน์ต่างๆในเรื่องนี้เขาค่อนข้างที่จะเบสออนวัฒนธรรมอินเดียเยอะเหมือนกันก็เพราะว่ามันเป็นหนังอินเดียเนอะซึ่งด้วยความที่อินเดียเนี่ยเขามีศาสนาหลากหลายมีการใช้สีสันแล้วก็มีขนบธรรมเนียมของงานศิลปะที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ทำให้มีเอลเมนต์หลายๆอย่างเนี่ยถูกดึงเข้ามาใช้แบบเหมือนเป็นสัญญาแอบแฝงในเรื่องไปตลอดทั้งเรื่องโดยที่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจสัญญาทางศิลปะเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะดูหนังเรื่องนี้ได้สนุกมากขึ้นทีนี้เริ่มจากอย่างแรกเลยที่สะดุดตาเราก็คือรอยสักที่หน้าของกังกูไบตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่ซีนตอนที่ยังชื่อคงคาและเป็นเด็กสาวอยู่นะคะคือชื่อเดิมของกังกูไบนะคะเขาชื่อว่าคงคาฮาจิวันตัสคาทิวาดีนะคะซึ่งชื่อนี้เนี่ยกาทิวาดีคำหลังเนี่ยนะคะมีความคล้ายกับคำว่ากาทิยาวานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคาบสมุทรในรัฐคุชราชประเทศอินเดียนะคะซึ่งในตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมของผู้หญิงตรงแถวกาทิยาวานแล้วก็ชาวลาบารีเนี่ยที่เขาจะสักหน้าตรงนั้นเราสามารถบอกออริจินของตัวละครนี้ได้ตั้งแต่การที่เราเห็นรอยสักที่หน้าเขาตอนแรกเลยเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมของคนที่นั่นนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นบนหน้ากังกูไบนอกจากตัวกากบาทที่แก้มเนี่ยนะคะก็คือจุดสีแดงที่หน้าผากอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบินดีนะคะบินดีเนี่ยเป็นการใช้สีแดงที่เกิดจากการเอามูลของวัวผสมกับสีแล้วก็แต้มที่หน้าผากผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมันเหมือนกับเป็นการเจิมเพื่อให้ความมงคลอะไรหลายๆอย่างทางศาสนานะคะซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเราก็จะไม่ไปแตะแต่ว่าในตลอดเวลาที่เรื่องข้ามผ่านไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจุดบินดีที่หน้าผากของตัวกังกูไบเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวบินดีเนี่ยนอกจากมันจะมีหน้าที่ทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางศิลปะแล้วก็ทางเมคอัพแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบินดีเนี่ยเป็นจุดรวมสายตาจุดสังเกตที่ดีมากๆตลอดเวลาเลยค่ะตลอดเรื่องในช่วงหลังเนี่ยกังกูไบเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าสีขาวรวมถึงซีนข้างหลังเนี่ยจะอยู่ท่ามกลางคนที่ใส่สีขาวอยู่ตลอดเวลาการที่มีสีแดงบินดีอยู่บนหน้าผากเนี่ยมันเป็นจุดรวมสายตาที่ทำให้ทั้งซีนนะสีมันป๊อปอัพขึ้นมาตลอดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะคะกังกูไบตอนที่มีอำนาจมีวาสนาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเขาใส่สารีสีขาวเสมอซึ่งสารีสีขาวเนี่ยในวัฒนธรรมอินเดียสีขาวอะค่ะเป็นสีที่นักการเมืองนักพรตนักบวชมักจะใส่เพราะว่าเขารู้สึกว่าสีนี้เป็นสีที่ศักดิ์สิทธิ์ใส่แล้วดูแบบผุดผ่องมีบารมีนะคะดังนั้นแบบคนที่แบบมีอำนาจมีบารมีอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะใส่สีขาวกันแม้แต่มาเฟียในยุคนั้นเนี่ยก็ยังนิยมใส่สีขาวทีนี้พอทั้งเรื่องกังกูไบใส่สารีสีขาวไปหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าสารีสีขาวนั้นนะมันไม่ได้มีการเล่น texture หรืออะไรต่างๆมันก็คงจะน่าเบื่อใช่ไหมคะพอดีว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนที่เป็นคอสตูมดีไซเนอร์ที่เก่งมากๆค่ะชื่อว่าชีตาลชามานะคะ ซึ่งเขาจงใจที่จะสร้างลุคเอาไว้ของกังกูไบให้น่าสนใจเนี่ยโดยการตัดชุดใหม่ทั้งหมด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคอสตูมทั้งหมดแล้วเขาก็ใช้วิธีการที่ใส่ texture แปลกๆไม่ว่าจะเป็นผ้าลูกไม้สลับกับผ้าบาง
สลับกับของต่างๆแล้วก็ยิ่ง as time goes by as กังกูไบแบบว่ามีฐานะมากขึ้นเราก็จะเห็นกังกูไบใส่เครื่องประดับที่มีความเป็นสีทองมีความเป็นเครื่องของที่มันดูวิจิตรมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นว่าเขามักจะใช้สีแดงและสีน้ำเงินน่ะมาขี่คู่ไปกับโทนสีขาวของกังกูไบเสมอเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่แสดงถึงความร้อนแรงความมีอำนาจความมีวาสนาความมีพลังใช่ไหมคะส่วนสีน้ำเงินเนี่ยแสดงถึงความสุขุมนุ่มลึกพอมีการใช้2สีนี้เข้ามาประกอบเนี่ยสีขาวมันเหมือนเป็นสีว่างๆที่เราจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้พอใส่เส้นสีแดงใส่แต้มสีแดงใส่ดอกไม้สีแดงแล้วก็ใส่เส้นสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ลงไปเนี่ยมันช่วยทำให้กังกูไบดูแข็งแกร่งขึ้นและยังประกอบกับการดีไซน์ซีนแต่ตอนต้นสุดของเรื่องในภาพค่อนข้างมีความกลางๆนะก็คือหน้าชัดหลังเบลอเราจะเห็นการผสมหลากหลายสีสันแต่ว่าอยู่ในโทนค่อนข้างสีพาสเทลแล้วก็ออกโทนอุ่นๆหน่อยเราจะเห็นว่าเฟรมภาพอะค่ะโดยเฉพาะซีนที่กังกูไบไปยืนอยู่หน้าซ่องเป็นครั้งแรกเนี่ยจะค่อนข้างทำให้ทุกอย่างแบนแล้วกังกูไบเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดแต่ว่าเข้มแล้วก็เหมือนเบลนด์เป็นหนึ่งเดียวกับฉากคือดูแบนไปหมดเหมือนกับถูกฉากแบบกลืนกินเข้าไปอะซึ่งมันให้ความรู้สึกว่าแบบเขากำลังแบบจะสูญเสียตัวตนกำลังจะถูกแบบที่นี่แบบดูดกลืนเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังดูเป็นเด็กสาวยังหักเปีย2ข้างอยู่เลยแต่ทำไมมันดูหดหู่จังใช่ไหมคะแล้วเนื่องจากซ่องเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไปตรงๆแบบนี้ค่ะเราจะเห็นการเล่นมุมกล้องหลายๆมุมกล้องที่แบบว่าผ้าที่ตากเอาไว้อะมันเหมือนเป็นซี่ลูกกรงที่ขังผู้หญิงอยู่ข้างในหรือว่าแสงเงาที่ลอดออกมาอะไรเงี้ยมันก็จะดูเหมือนเป็นซี่เยอะเหมือนกันก็เป็นวิธีการเล่าเรื่องการถูกกักขังการถูกสถานที่และอาชีพหมายกลืนกินของกังกูไบที่ไม่จำเป็นต้องใช้ภาพความรุนแรงอะไรแต่ว่าตัวอาร์ตซีนแล้วก็ไลติ้งดีไซน์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันสามารถเล่าถึงความสลดหดหู่และความกดดันตรงนั้นได้เป็นอย่างดีในช่วงที่แบบว่ามันมีการ power struggle ของตัวละคร2ตัวค่ะเราจะเห็นเขาแบ่งซีนเป็นแบบ50-50บ่อยไม่ว่าจะซีนที่ไปเจอกับนายกซีนที่สู้กับราเซียบายหรือซีนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยการที่เขาแบ่งเฟรมแบบฮาล์ฟมันทำให้รู้สึกว่า2คนนี้กำลังแบทเทิลกันและแบบมีความเท่ากันใครจะชนะก็ไม่แน่ใจไม่มีใครใหญ่กว่าไม่มีใครเล็กกว่าใช่ไหมคะทีเนี้ยหลายซีนที่เขาแบบว่าจะพูดว่าแบบกังกูไบเนี่ยมีอำนาจนะมีของในตัวนะเขามักจะใช้ซีนแบบเซนเตอร์ค่ะก็คือใช้ความสมมาตรแบบที่กังกูไบเนี่ยอยู่ตรงกลางเฟรมอยู่ตรงกลางถ้าในช่วงที่แบบกังกูไบยังแบบเป็นกังกูไบตัวเล็กตัวน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแค่เขาอยู่ตรงกลางแล้วผู้คนอยู่รายล้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉากเฉื่อยก็ยังปกติแต่ในช่วงหลังๆของเรื่องค่ะที่เขาเริ่มเป็นแบบราชินีมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างของขื่อคานหลังคาอะไรอย่างเงี้ยมันรับแบบเหมือนกับว่าเป็นเส้นนำสายตานำไปสู่ตัวเขาตรงกลางให้เขาดูแบบดูใหญ่ดูมี power แบบชี้ไปที่เขาอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยทำให้ซีนที่กังกูไบใส่สีขาวล้วนประชาชนใส่สีขาวล้วนฉากก็เป็นสีขาวล้วนอ่ะมันก็ยังดูมีเดฟดูมีมิติแล้วก็ยังเป็นงานศิลปะในภาพของเฟรมหนังที่เล่าเรื่องได้ทั้งในภาษาที่พูดออกมาและในสัญญาทางอาร์ตที่แบบแอบอยู่ในนั้นจริงๆก็มีหลายๆเรื่องในเรื่องนี้ที่น่าสนใจเนอะที่แบบว่าเราก็อยากไปหาอ่านเพิ่มแต่ว่าเรายังหาข้อมูลที่ absolute ไม่ได้เราก็เลยไม่ได้มาบอกเราให้ฟังเช่นเรื่องของรอยสักที่มือของราเซียบายที่เราว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจหรืออีกอันนึงที่น่ารักมากก็คือเรื่องของโปสเตอร์ของหนังบอลลิวูดที่มักจะใช้ภาพวาดนะคะแล้วก็วาดกันแบบเรียลลิสติกมากแล้วก็งานศิลปะของอินเดียหลายๆอย่างที่แบบสวยงามลายผ้าลายสารีการที่ตัวละครโสเภณีมักจะใส่สารีแบบสีสันฉูดฉาดเพื่อเรียกคนเรียกแขกเป็นสารีแบบไม่มีบราจากกระแสความสนใจในเรื่องกังกูไบที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะมีการพูดถึงเรื่อง sex worker หรือว่า sex creator ในยุคปัจจุบันนี้มากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนๆเนี่ยก็ควรจะมีไม่ว่าจะเป็นสิทธิกฎหมายหรือว่าสวัสดิภาพที่เท่าเทียมกันซึ่งถ้าใครสนใจเรื่องนี้ตอนนี้ก็สามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยค่ะอยากให้ลองไปอ่านกันมากๆแล้วก็อะไรหลายๆอย่างดีเทลในนั้นที่เราหวังว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตถ้าเราไปรีเสิร์ชมาแล้วเรามีความรู้มากขึ้นเราก็จะสามารถมาเล่าต่อได้เพราะว่าถ้าพูดถึงหนังอินเดียก็มีหลายๆเรื่องที่มีงานอาร์ตดิเรกชันที่น่าสนใจและยิ่งเขาเป็นอุตสาหกรรมหนังที่ใหญ่มากๆแล้วหลังๆเขาผลิตหนังดีๆออกมาเยอะเนี่ยก็คิดว่าในอนาคตเราคงจะได้พูดถึงเรื่องงานอาร์ตในหนังอินเดียกันอีกต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ปั่นก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย